Маленький скромний малюнок в видрі. หลังจากที่พันเอกดักลาสแมคเกรเกอร์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมยุคอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐและยังเป็นนักวิจารณ์การเมืองให้สัมภาษณ์กับรายการ Our Country Our Choice ที่เผยแพร่ทาง YouTube เกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนว่ากองกำลังรัสเซียกำลังประสบความสำเร็จรุกคืบในแนวหน้าอย่างต่อเนื่องขณะที่ยูเครนโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องการในการสู้รบเช่นการจัดหาและการสนับสนุนทางการแพทย์รวมถึงการอพยพทหารไม่มีอยู่จริงในฝั่งยูเครนผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมักถูกทิ้งให้อยู่ในสนามรบจนตายขณะที่บางคนต้องจ่ายเงินส่วนตัวให้กับคนขับรถพยาบาลเพื่อพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่พวกเขาสามารถรับการรักษาได้แมคเกรเกอร์ยังกล่าวต่อว่ารัสเซียกำลังได้เปรียบและดูเหมือนว่าเพียงแค่รอเวลาเท่านั้นก่อนที่การล่มสลายจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ขณะเดียวกันแอนดรีนักบินโดรนของยูเครนใช้เวลาว่างจากการทำหน้าที่บินโดรนสอดแนวรบด้านตะวันออกไปกับการสเก็ตภาพถ่ายทอดความน่าสะพรึงกลัวและความหดหู่ของสงครามด้วยเหตุผลที่ว่าการจดจ่ออารมณ์ความรู้สึกลงไปที่กระดาษเมื่อไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยให้เขาไม่รู้สึกเป็นบ้าไปเสียก่อนนักบินโดรนวัย 48 ปีกล่าวว่าภาพที่เขาสเก็ตคือความโหดร้ายที่ไม่สามารถบันทึกคลิปหรือถ่ายภาพได้แต่นั่นคือความเป็นจริงที่เผชิญมาตลอด 2 ปีทุกภาพลายเส้นในสมุดวาดล้วนมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลังและเป็นสิ่งที่เขาเองเห็นกับตาในบรรดาภาพสเก็ตของอันดรีมีภาพหนึ่งที่ถ่ายทอดจากการเฝ้ามองทหารร่วมชาติทุกทรมานหลายชั่วโมงผ่านกล้องโดรนก่อนมารู้ว่าเขารู้จักชายคนนี้เป็นอย่างดีนี่คือภาพทหารยูเครนที่ได้รับบาดเจ็บนอนบนพื้นท่ามกลางซากปรักหักพังกับร่างไร้วิญญาณเพื่อนทหาร4 ศพเขาชูมือขวาขอความช่วยเหลือแงนหน้าขึ้นมองบนฟ้าให้ความรู้สึกราวกับว่าทหารคนนั้นกำลังมองมาที่ผู้ชมซึ่งก็คืออันดรีผู้เห็นทุกอย่างผ่านกล้องโดรนด้านหลังซากปรักหักพังเป็นลายเส้นภาพพูดผีด้านขวาของภาพเต็มไปด้วยคำว่าน้ำและน้ำเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วในสมรภูมิคราชิฟกาหมู่บ้านใกล้กับเมืองบักมุดที่รัสเซียยึดได้เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2566 หลังการสู้รบดุเดือดหลายเดือนตอนที่อันดรีมองผ่านกล้องโดรนตอนแรกไม่รู้เลยว่าทหารที่กำลังทรมานเป็นเพื่อนสนิทมีชื่อรหัสเรียกขานว่าดอนบาสทั้งสองเคยอาสาไปรบที่เมืองโอเดซาทางตอนใต้สู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่บนสะพานเดียวกันรวมถึงที่เมืองอัฟดิฟกาก่อนจะถูกย้ายไปยังกองพลน้อยที่ 22 และอันดรีก็กลายเป็นนักบินโดรนเมื่อมองผ่านโดรนอันดรีเห็นแค่ทหารคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่โบกมือมองมาทางโดรนเขานอนอยู่บนกองอิฐแตกหักเราจับตาดูเขาตลอดวันเมื่อกลับฐานหลังจากนั้นหลายชั่วโมงถึงได้ทราบชื่อและรู้ว่าดอนบาสเป็นหัวหน้าทีมนักรบกลุ่มเล็กๆที่โดนกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ดอนบาสเป็นคนเดียวที่ยังมีลมหายใจอยู่แต่ขาหักทั้งสองข้างพยายามเคลื่อนตัวท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดจนเอื้อมถึงวิทยุติดต่อได้ดอนบาสแทบไม่มีแรงหายใจแล้วในตอนนั้นได้แต่พูดคำเดียวซ้ำๆว่าน้ำและน้ำหน่วยวิทยุสื่อสารทุกคนได้ยินจนกระทั่งสัญญาณเงียบหายไปอันดรีนั่งลงบนเตียงหยิบดินสอสเก็ตภาพถ่ายทอดความตายอันโหดร้ายของเพื่อนไว้ทันทีแม้จะเผชิญกับความน่าสะพรึงกลัวเพียงใดแต่นักบินโดรนรายนี้ยังยืนยันว่าจะต่อสู้เพื่อให้ยูเครนดำรงอยู่ในฐานะประเทศต่อไปШтурм Кліщеївки, позивний хлопця Донбас, бо він сам родом звідси. До цього ми служили разом рік і воювали під Авдіївкою. Він вижив там. Потім ми потрапили в 22-гу бригаду сюди, бо наш 12-й батальйон був майже повністю знищений. ส่วนทางด้านบลูมเบิร์กรายงานว่าชาวรัสเซียที่ในตอนแรกหนีออกนอกประเทศแต่ตอนนี้กลับมาจากต่างประเทศได้ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของรัสเซียในรายงานกล่าวว่าชาวรัสเซียประมาณ 1,100,000 คนได้ออกนอกประเทศไปในปี 2565 ขณะที่รัสเซียเปิดฉากทำสงครามเต็มรูปแบบในยูเครนซึ่งหลังจากนั้นมาชาวรัสเซียเหล่านี้ประมาณ 40-45% ได้กลับเข้ามาอยู่ในประเทศแล้ว Bloomberg Economics ประมาณการว่าพวกเขามีส่วนถึง 20-30% ของการเจริญเติบโต GDP รัสเซียที่เติบโตขึ้น 3.6% ในปีที่แล้ว
ชาวรัสเซียเหล่านี้เลือกที่จะกลับบ้านหลังจากประสบปัญหาในการต่อใบอนุญาตมีถิ่นที่อยู่ในต่างประเทศและเผชิญกับการเลือกปฏิบัติทั้งส่วนบุคคลและสถาบันแม้แต่ในประเทศที่ถือว่าเป็นมิตรกับรัสเซียและไม่ได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรทาเทียนาสตาโนวายานักวิเคราะห์การเมืองกล่าวว่าการกลับมาของชาวรัสเซียครั้งนี้ถือเป็นเรื่องบวกสำหรับประธานาธิบดีปูตินซึ่งรัฐบาลเครมลินเคยกล่าวว่ามีโรคกลัวรัสเซียเกิดขึ้นแพร่หลายในโลกตะวันตกข้อพิสูจน์ครั้งนี้เติมพลังให้เขาและเป็นหลักฐานยืนยันเพิ่มเติมว่าปูตินพูดถูกนอกจากนี้บลูมเบิร์กยังรายงานโดยอ้างข้อมูลจากสถาบันมหาวิทยาลัยยุโรปในฟลอเรนซ์ที่ศึกษาเกี่ยวกับผู้อพยพชาวรัสเซียว่าความรู้สึกไม่มั่นคงที่ชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศรู้สึกในขณะนี้จะยังคงทำให้มีชาวรัสเซียตัดสินใจเดินทางกลับประเทศมากขึ้นขณะที่สงครามยังยืดเยื้อทั้งนี้รัสเซียเผชิญกับการอพยพออกนอกประเทศในปี 2565 ทั้งหมด 2 ครั้งครั้งแรกหลังจากที่การรุกรานยูเครนเต็มรูปแบบและครั้งที่ 2 ในฤดูใบไม้ร่วงเมื่อรัฐบาลประกาศระดมพลบางส่วนทำให้หลายคนที่ต่อต้านสงครามหนีออกและความกลัวว่าเศรษฐกิจจะล่มสลายหรือการปฏิเสธที่จะถูกส่งไปยังสนามรบในตอนแรกปูตินเรียกการแห่อพยพออกนี้ว่าเป็นกระบวนการชำระล้างสังคมจากพวกขยะและผู้ทรยศแต่เมื่อถึงฤดูร้อนของปีที่แล้วผู้นำรัสเซียเปลี่ยนน้ำเสียงโดยอธิบายว่าเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมที่เชื่อมโยงรัสเซียกับพันธมิตรต่างชาติมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ